เด็กๆใช่ไหมคะไม่เคยอยู่นิ่งๆเลยอะพี่ชายแซวว่าแบบแต่ก่อนอยู่แบบเหมือนลิงเลยอะชอบปีนต้นไม้อะโอเคเราก็คิดแหละว่าอยู่ในวงการอะต้องทำงานหนักแต่ก็ไม่ได้คิดว่าหนักขนาดนี้นะพี่ฟีนวันแรกที่เจอนิ่งๆน่าดุๆหน่อยมันโดนจัดทุกๆก้าวอะตอนนี้เรามองข้ามแหละเราแบบโฟกัสคนที่รักเราก็พออะMy Life ของเบกกี้เหรอคะตอนเด็กๆใช่ไหมคะโอ้ซนอะ ซนเลยแหละอย่างถ้าอยู่ที่โรงเรียนอะเราจะแบบว่าชอบปีนต้นไม้ซึ่งถึงวันนี้โดนพี่ชายแซวว่าแบบแต่ก่อนอยู่แบบเหมือนลิงเลยอะชอบปีนต้นไม้อะตอนเด็กก็แอบติดเกมนิดหน่อยเพราะว่าแบบความติดกับพี่ชายมันด้วยมั้งจะแบบเล่นเกมแล้วก็จะแบบคิดว่าเราอยู่ในเกมเหมือนกันอะแบบว่าคือมันจะมีการแบบผูกเชือกกับเตียงใช่ปะแล้วก็โรยลงไปจากข้างนอกอะแล้วก็แบบจะแบบ pretend ว่าอยู่ในเกมตึกลงมาอย่างเงี้ยทำได้ไงอะแต่สนุกแล้วก็จะมีการแบบว่าหนูจะเล่น Nerf กันเยอะมากๆรู้จักไหมคะที่มันแบบว่าเงี้ยจะเล่นจริงจังมากแบบมีการที่หลบซ่อนมีแบบสร้างฟอร์ตมีทุกอย่างเลยแบบโตมากับพี่ชายจริงๆอะ แล้วก็จะมีการแบบว่าเล่นบาสกับแบบเพื่อนๆพี่ๆทุกๆแบบ5 โมงก็จะมีแบบเตะบอลตีเทนนิสว่ายน้ำมีกิจกรรมทำทุกวันอะไม่เคยอยู่นิ่งๆเลยอะชอบว่ายน้ำค่ะชอบว่ายน้ำมากๆเป็นอะไรกับน้ำไม่รู้แต่ชอบแบบว่าถึงขั้นตอนเด็กๆก็คือตอนอยู่นิวซีแลนด์หนูแข่งว่ายน้ำเลยอะเกือบติดแบบฟิว regional team เลยอะแล้วก็ชอบเล่นเทนนิสมันเป็นสปอร์ตของ family เรารู้สึกว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่เดินทางมาเยอะมากค่ะแบบเยอะสุดๆเลยค่ะตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งตอนเนี้ยเพิ่งรู้สึกว่าได้ settle in จริงๆคือตอนเนี้ยเราไม่ได้ต้องย้ายที่หรือไปเป็นเด็กใหม่ที่ไหนก็ตามอะค่ะตอนนี้เบกน่าจะย้ายประมาณ8โรงเรียนได้แม้ว่าจะเป็นประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์ไอร์แลนด์ไทยคือแบบย้ายมาเยอะมากๆข้อดีมีไหมมันก็มีนะเพราะว่ามันทำให้เราแบบว่ามันต้องอินดิเพนเดนต์มากๆอะบางทีการไปเข้าไปในโรงเรียนนะคะมันคือการแบบว่าเยียมันเริ่มแล้วอะมันแบบครึ่งเทอมเนี้ยอยู่ดีๆก็มีเด็กเข้าไปแบบhello อย่างเงี้ยมันน่าตื่นเต้นมากเลยนะแต่ว่ามันก็เป็น opportunity ที่ดีนะแล้วก็รู้สึกว่าแฮปปี้แล้วก็ภูมิใจกับสิ่งนั้นมันทำให้มีเพื่อนแบบเพื่อนที่เรียกว่าเพื่อนจริงๆอะมีน้อยแต่เพื่อนที่รู้จักอะมีเยอะมากแต่ว่าไม่เคยพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังอะว่าแบบเราแบบมันเหนื่อยนะที่ต้องแบบปรับตัวตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็มีอีกมุมที่เรารู้สึกว่า appreciate เหมือนกันนะที่เขาพามาเจอโลกขนาดเนี้ยจริงๆเหตุผลเลยคือคุณพ่อค่ะงานของคุณพ่อซึ่งตอนเด็กคุณพ่อมองว่าอยากให้ไปด้วยกันทุกที่ as a family แต่ว่าจะเริ่มต้นจากการที่เรียนที่ไทยก่อนค่ะหนูเรียนที่ Shrewsbury ก่อนค่ะที่ Kindergarten เสร็จปุ๊บหนูไปออสเตรเลียหนูไป Kindergarten ที่ออสเตรเลียต่ออีกซึ่งอยู่ไม่กี่ปีแต่รู้สึกว่าชอบออสเตรเลียนะแต่เป็นความทรงจำแบบเบลอๆอะค่ะเพราะว่ามันไกลอะมันไกลมากๆเลยเสร็จปุ๊บน่าจะย้ายกลับมาซึ่งหนูไปเรียนที่แบงกอกพัฒนาค่ะก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์อีกอันนึงก็กำลังจะแบบมีเพื่อนมีอะไรแล้วกำลังจะโตด้วยย้าย หนูย้ายไปนิวซีแลนด์ค่ะหนูไปเรียนที่ตอนเดินค่ะแล้วก็ไปที่ Karari Normal School ค่ะจำได้ว่ามีความสุขแล้วก็ชอบเล่นกีฬาที่นิวซีแลนด์มากจะชอบไปซัพพอร์ตแล้วก็ดูรักบี้กันหรือไม่ก็เล่นเองซึ่งบางทีก็เจ็บตัวแต่สนุก แต่ว่าพอกลับมาจากนิวซีแลนด์ก็ตอนนั้นมันมีออปชันว่าเบคจะไปเรียนโรงเรียนประจำที่นิวซีแลนด์เหมือนพี่ชายเพราะพี่ชายก็เรียนโรงเรียนประจำที่นิวซีแลนด์หรือจะกลับมาไทยกับคุณพ่อคุณแม่ในนั้นตอนนั้นรู้สึกว่าเรายังอยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลับมาไทยแล้วคุณแม่ก็ให้ไปเรียนโรงเรียนไทย หนูไปเรียนโรงเรียนวัฒนาค่ะ
ซึ่งจริงๆเบกก็ขอบคุณนะเพราะเบกรู้สึกว่าก็เป็นส่วนที่ทำให้เบกได้เรียนภาษาไทยมันเหมือนมันอยู่ใน environment ที่ต้องพุชตัวเองให้ฝึกไทยให้ได้จำได้ว่าโหดแล้วก็ยากแล้วก็เรา communicate กับคนไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะว่าไทยคำนึงอังกฤษคำอะไรเงี้ยมัน communicate ยากแต่พออยู่สักพักก็เริ่มแบบรู้สึกว่าแบบเราไม่รู้ว่าที่นี่ใช่ของเราหรือเปล่าเราก็เลยแบบโอเคเราไปเรียนโรงเรียนประจำที่อังกฤษดีกว่าเราก็เลยไป boarding school ที่นั่นก็คือ Victoria College อยู่ที่โรงเรียนประจำสักแบบ3 ปีมั้งคิดว่านะประมาณนั้นก็รู้สึกว่า time to come home พอกลับมาก็ไปเรียนที่Shrewsbury อีกรอบหนึ่งทุกอย่างเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะชอบอยู่แล้วตั้งแต่เด็กจริงๆเราลองพวกแบบ modeling casting ด้วยนะมันก็มีโอกาสที่ได้ไป casting ของ Turn Type the Series ตอนแรกที่เราเห็นว่ามันมี casting อะเราแอบคิดด้วยนะว่ามันเป็น casting ที่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบปรึกษาพี่ชายกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนว่าแบบคิดว่าไงกันอะคิดว่าแบบว่ามีจริงป่ะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไปรีเสิร์ชว่ามันมีซีซั่น 1จริงๆแต่พี่ชายก็บอกว่าแบบไม่ลองไม่รู้ก็เลยไปลองดู วันที่ไปลองก็ยากเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะภาษาไทยไม่แข็งแรงเลยตอนนั้นยังคงเขียนเป็นคาราโอเกะกับพี่ชายแล้วก็ต่อบทกันแต่ว่าชอบนะสมมติว่าเราไปแคสแล้วเราได้บทนั้นนะเรารู้สึกว่าคนเห็นว่าเราเหมาะกับบทนั้นไม่ใช่แค่ว่าเป็นเบกกี้ก็เลยได้บทนั้นเขาเรียกว่าอะไรศักยภาพเราถึงจริงๆเราถึงได้สิ่งนั้นซึ่งวันแคสติ้งเจอกับพี่ต๋องก็เป็นแบบพี่ชายคนหนึ่งในวงการเลยคือในเรื่องก็เล่นเป็นพี่ชายน้องสาวแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งจริงๆค่ะเรื่องแรกท่านไทป์รู้สึกว่าคนได้ค้นพบหนูมากขึ้นแต่ว่าภาษาไทยก็ยังคงเป็นอุปสรรคคนก็แบบว่าพูดภาษาไทยไม่ชัดหรือแบบว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยมีค่ะซึ่งอ่านอยู่แล้วก็รู้สึกแต่เราเอาพวกคอมเมนต์ตรงเนี้ยมาทำให้เราดีขึ้นโดยที่โอเคพูดภาษาไทยไม่ชัดก็จะพยายามฝึกก็จะพยายามท่องทั้งวันเลยให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้เธอน่าคิดเหมือนกันเหมือนกับฉันบอกมาสักคำเธอได้ไหมปกติเหงื่อไม่เคยมาเลยนะนี่เหงื่อเยอะมากเลยนะสู้ๆค่ะพี่เป๊กโอเคเราก็คิดแหละว่าอยู่ในวงการต้องทำงานหนักแต่ก็ไม่ได้คิดว่าหนักขนาดนี้นะโอ้โหทุกฝ่ายทุกคนสู้จริงๆเพื่อให้1 วันมันผ่านไปคือจำได้เลยมีคนเคยพูดว่าแบบyour job so easy หรอตรงไหนคือมันไม่ใช่แค่ตัวเรานะคือตัวเราที่ต้องเตรียมตัวทุกๆอย่างหรือแม้กระทั่งเบื้องหลังทุกๆคนก็คือทุกคนต้องทำงานกับทุกคนแต่มันก็มันก็เป็น passion ที่รู้สึกว่ามีแล้วก็รู้สึกว่ายังอยากทำค่ะแต่ Gap the Series แอบหนักเพราะว่า Gap the Series เป็นแบบบทหลักเลยแล้วบทหนักเลยคือเป็นพนักงานที่บริษัทที่ต้องแบบสดใสกับทุกคนอะไรเงี้ยได้ทำงานกับไอดอลสุดที่รักของแกเป็นไงบ้างวะหายข้างรักบ้างหรือยังคะเพื่อนข้างรักบ้าอะไรล่ะคุณสามที่รู้จักใครเป็นคุณสามที่ไม่รู้จักเอาซะงั้นก็มีความที่ต้องอ่านเรื่อยๆอ่านแล้วไม่เข้าใจอีกก็อุปสรรคเยอะมากแก๊ปแต่ก็แก๊ปออกมาดีมากแก๊ปน่าจะเป็นความที่คนมารู้จักเราเยอะขึ้นมากๆก็ว้าวมากๆคือคนก็รู้จักเราเยอะขึ้นจริงๆแหละถึงแม้เบคก็คงมองว่าเรายังตัวเล็กมากๆแบบมันมีพื้นที่ที่ต้องเติบโตเยอะมากๆก็เลยพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงเสมอมันก็เหมือน opportunity อันหนึ่งที่เราได้เข้าไปเล่นนะคะตอนนั้นยังรู้สึกว่าโอเคการแสดงไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นแบบยอมรับเลยแต่เรารู้สึกว่าเรา challenge ตัวเองดีกว่าแล้วลองทำดูเราคิดแค่นั้นเลยตอนนี้กลายเป็นว่าอยากเป็น actress ที่แบบเก่งจริงๆเหมือนฟีลแบบว่าได้ยินชื่อคนเนี้ยแล้วรู้เลยว่าผลงานคนนี้เขาดีเราอยากดูคนนี้คืออยากทำให้ถึงขั้นนั้นได้ก็เลยบอกไงก็เลยแบบว่า
พยายามที่จะหาโอกาสเสมอที่จะพุชตัวเองไปถึงว่าลิมิตของตัวเองคือตรงไหนอะสักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วค่ะที่อยากเล่นแอคชั่นเต็มเรื่อง อยากเล่นแอคชั่นเต็มเรื่องแล้วก็อยากเล่นบทภาษาอังกฤษเต็มเรื่องเหมือนกันตั้งใจค่ะตั้งใจแน่นอนแล้วก็สู้แล้วอดทนมากเป็นคนที่ให้ค่ากับเวลามากๆอ่ะคือวันต่อมาหนูจะต้องรู้ว่าถ่ายอะไรถ่ายกี่ซีนเบรกดาวน์เป็นยังไงหนูต้องเห็นมาหมดถ้าหนูไม่เห็นหนูจะรู้สึกว่าไปไม่ถูกเหมือนกันคือเราเข้าใจนะว่ามันจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงต่อหน้างานอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากรู้ว่าจะวางตัวเองพรีแพร์ตัวเองไปยังไงเพื่อให้ถึงงานเราเริ่มได้เลยแบบโดยที่ไม่มีฝ่ายไหนแบบกระทบฝ่ายไหนอะคือเราเป็นคนที่ถ้าเริ่มstart work แล้วอะเต็มที่เลยอะเต็มที่ไปเลยจะไม่มีคำว่า stop until เขาบอกว่า stop อยากให้เล่นอะไรก็จะเล่นแต่ถ้าวันที่มันไม่ไหวจริงๆมันก็มีซึ่งมันก็ล้มเลยอะ แต่แฟนๆนะก็เป็นห่วงนะแฟนๆก็บอกว่าแบบไม่เอาแบบนี้เบกกี้มีคนเดียวบนโลกซึ่งเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ก็จริงก็จริงแต่เราก็พยายามแบบเทคแคร์ตัวเรามากขึ้นเฮลตี้กับตัวเองขึ้นจริงๆทุกรางวัลเบกรู้สึกว่ามันสำคัญหมดอะอย่างที่อันที่แฟนๆแบบว่าจะโหวตกันเพื่อให้ได้เราก็รู้สึกขอบคุณเขานะที่เขาแบบว่าโหวตให้เราแบบมันก็เป็นกำลังใจเราอีกอันนึงที่แบบว่าอยากสู้อยากทำผลงานออกมาดีให้เขาและตัวเราด้วยหรือว่าบางทีการ nominate เราใน category ต่างๆอะมันเคยมีอันนึงที่แบบว่าเราก็อึ้งอะของน่าจะเป็นของสุพรรณหงส์มั้งคะ Long Live Love เข้าชิงcharacter นโมนี่ก็แบบด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยปีนี้จะมามุกไหนอีกพ่อต้องเล่นมุกลดความแล้วนะใช่ก็รู้สึกว่ามันใจฟูแล้วมันก็อยากทำผลงานออกมาดีๆแบบเนี้ยแบบเยอะๆค่ะในอนาคตหวังว่าจะมีหลายๆผลงานให้ทั้งตัวเองได้ดูและให้ทุกคนได้ดูได้ลองในทุกๆบทบาทที่อยากเล่นแล้วก็ได้ร่วมงานกับหลายๆคนอยากแค่รู้สึกกับตัวเองว่าyou're a good actressเราเคยได้รางวัลอันเนี้ย The Best Actress of the Year ใช่ไหมซึ่งเราก็แบบเรา thank you มากเราขอบคุณมากเลยแต่สำหรับเบคยังไม่รู้สึกว่า the best ไม่รู้สึกว่ามันมีพื้นที่ที่ต้องแบบเติบโตเยอะมากอะแบบมากจริงๆอะแต่คิดว่าทำได้ไหมทำได้แต่แค่ต้องโฟกัสแล้วก็ตั้งใจแล้วสักวันมันก็จะทำได้จริงๆความสุขของเบคหาแบบรอบตัวสุดๆอะคือมันอาจจะเกิดจากการกินชานม1 แก้วกินมัทฉะ1 แก้วเล่นกับหมาคุยกับเพื่อนคุยกับครอบครัวเล่นกีฬาร้องเพลงฟังเพลงทำงานจริงๆมันก็หาความสุขได้แบบรอบตัวจริงๆอะแล้วก็ช่วงเวลาลำบากหรอมันก็มีลำบากตรงนี้คือแบบว่าบางวันมันตาก็ล้าร่างกายก็ล้ามันแบบมันไปหมดเลยอะแต่เราต้องหาวิธีพุชตัวเองออกมาว่าแบบต้องทำให้ได้นะแต่เริ่มดีขึ้นแล้วในการจัดการตรงนี้ของตัวเองเคยพูดอยู่อะว่าแบบรู้สึกว่าแบบการเป็นเบกกี้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะมันโดนจัดทุกก้าวของเราอะ literally ทุกก้าวอะเข้าใจไหมเข้าใจเพราะเราอยู่ในสปอตไลท์เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับแต่บางทีตอนนั้นเราก็จะคิดว่าแบบเราทำอะไรผิดขนาดนั้นหรออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความคิดนิดนึงอะแต่แบบตอนนี้เรามองข้ามแหละเราแบบโฟกัสคนที่รักเราก็พอจริงๆร้องเพลงเป็น safe space ของเบคอะวันหนึ่งเจอความวุ่นวายเยอะแค่ไหนฟังเพลงหรือได้ร้องเพลงมันเหมือนไปอีกโลกหนึ่งอะมันตอนเด็กๆอะชอบดูพวกแบบ X Factor The Voice อะไรอย่างเงี้ยกับครอบครัวมันจะแบบว่ากลางคืนก็จะแบบกินข้าวแล้วก็นั่งดูกันแล้วตอนนั้นจำได้ว่าดู Connie Talbot แล้วหลังจากนั้นเราก็ชอบ Taylor Swift ด้วยเราไปรู้ back story ของเขามาว่าแบบกว่าจะได้1 record เดียวอะโดนปฏิเสธแบบไม่รู้กี่รอบอะเยอะมากอะ
มันก็เป็น motivation ให้เบคด้วยนะว่าแบบโดนปฏิเสธ100 ครั้งไม่เป็นไรอาจจะมี success 1 ครั้งเรา take สิ่งนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นไอดอลคนหนึ่งเลยอะเราชื่นชมเพลงเขาเราชื่นชมตัวเขาเป็น inspiration แบบแรกๆจริงๆถ้าในตอนเนี้ยตอนอาบน้ำค่ะเปิดคอนเสิร์ตร้องเพลงหรือไม่ก็เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงไปเบคชอบเพลงของ Taylor ของ Billie Eilish ของ Olivia Rodrigo มีไปดูของ Taylor กับOlivia Rodrigo มีความสุขแบบใจฟูแบบอันนี้เหรอที่แฟนคลับเรารู้สึกอะเวลามาดูเราเลยอย่างเงี้ยแต่ก่อนเราก็มีคำถามแล้วว่าแบบเขาชอบอะไรในตัวเราอะทำไมถึงมาติดตามเราแล้วเราก็ยังคงมีคำถามนั้นนะเพราะว่าแบบทำไมถึงชอบล้ออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะตอบว่าพอเบคเป็นเบคก็รู้สึกว่าน่ารักมากเลยอะคำว่าเบคเป็นเบคเนี่ยมันแบบรักทุกอย่างที่เป็นเบกกี้อะก็จะรู้สึกว่า either นอนตื่นสายๆเลยก็มีไปเรียนดนตรีแล้วก็อาจจะเจอเพื่อนแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวใช้เวลากับน้องหมาคิดว่าจะได้มาร่วมงานด้วยกันด้วยซ้ำเราว่าช่วงนั้นอ่ะมันสนิทกันมากๆเลยอ่ะจะไปคาเฟ่จะไปเที่ยวจะไปทำนู่นนี่นั่นด้วยกันเยอะมากเลยอ่ะแต่พอเรามาทำงานด้วยกันจริงๆอ่ะมันแอบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรแบบนั้นอีกเลยอ่ะเพราะมันกลายเป็นว่าทุกเวลาก็คือก็เจอกันที่งานแล้วอ่ะ คือเขาก็เหมือนแบบพี่สาวคนหนึ่งของเบคที่แบบว่าถ้าสมมติว่ามีอะไรก็คุยกันได้แล้วเบคก็จะเป็นคนที่ถ้าพี่มีอะไรพี่ก็คุยกับน้องได้เหมือนกันเหตุการณ์เหรอมันน่าจะเป็นตอนแบบไปเที่ยวไปคาเฟ่ไปอะไรอย่างเงี้ยเราสนุกมากเลยนะช่วงนั้นมันเป็นการแบบพักผ่อนคลายenjoy กับการแบบไปใช้เวลาว่างๆตรงนั้นอะถึงมันจะไม่ค่อยได้ทำแล้วด้วยเวลาด้วยอะไรแต่ก็ยังคงอยู่ใน memory bank สุดๆเลยค่ะ3 คีย์เวิร์ดเหรอเป็นคนเก่งค่ะเป็นคนเก่งมากๆขยันนะแล้วก็เราว่าเขาเป็นคนที่ take care แบบว่าเอาใจใส่คนรอบตัวมากๆพี่ฟีน คงเป็นห่วงเรื่องสุขภาพแหละซึ่งคิดว่าพี่ฟินพูดเหมือนกันแน่นอนคือเราทำงานด้วยกันแบบเยอะมากแล้วพี่ก็ทำงานเยอะมากเหมือนกันก็อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองแล้วก็เทคแคร์ตัวเองมากๆพี่เก่งอยู่แล้วพี่ทำได้น้องก็จะอยู่ตรงนี้คอยเป็นกำลังใจให้พี่มีอะไรก็คุยกับน้องได้นะคะแค่รู้สึกว่าความรักคือคนที่เราอยู่ด้วยเรามีความสุขอะมันไม่ต้องไปเจาะจงสเปคหรอกว่าแบบต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้แค่อยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัวเรารู้สึกว่าแค่นั้นก็พอแล้วอะแน่นอนอยู่แล้วว่าแฟนคลับเราส่งความรักให้เขาทุกวันเลยเพราะเขาส่งให้เราทุกวันเลยเหมือนกันอีกคนก็คือ family ที่เป็นแบบพี่ชายน้องหมาคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็น supporter กับเบคตลอดเลยแรกๆเลยอ่ะคือเป็นการที่ตอนอยู่กับพี่ฟีนใช่ไหมคะแล้วแบบนั่งอยู่บนพื้นรวมพลกับแฟนคลับประมาณ 5-6 คนเป็นอะไรที่ยังคงอยู่ในใจเบคไปเสมอ
มากๆเราเติบโตกันขนาดนี้หรอแล้วแม้แต่คนที่ยังนั่งอยู่ตรงนั้นก็ยังอยู่เรายังเห็นเขาในทุกๆวันนี้อยู่เลยอะเรา appreciate ทั้งคนที่เคยอยู่กับเราหรือคนที่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วหรือคนที่เข้ามาใหม่ appreciate ทุกคนมากจริงๆเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรที่จะ deserve all this love อะแต่แบบเราก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อ give back to all this love as well พรุ่งนี้รู้ว่าต้องได้เจอแฟนคลับก็คือใจฟูแล้วอะแบบจะได้ไปเติมแฟนคลับอะเราเรียกคำว่าเติมเบกเติม angels มันเติมทีละนิดทีละหน่อยเพื่อให้แบบกลับไปแล้วแบบทำงานได้เต็มที่รักนะ love you guys so much thank you for everything เบคอยากบอกว่า success มันไม่ได้มาใน1 วันเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ยังไม่มาถึงอะอย่าเพิ่งยอมแพ้เราทำใหม่ได้เรื่อยๆเลยอะจนกระทั่งเราได้ยินคำว่า success แล้วเบคเชื่อว่าคนที่ตั้งใจจริงๆอะมันจะมีคำนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกๆคนเลยแล้วก็อยากให้บอกกับตัวเองทุกวันว่าเก่งมากๆแล้วนะเก่งมากๆเหมือนกันค่ะ เพราะเชื่อว่าต้องผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วก็หวังว่าทุก goal ที่ยูวางไว้ยูจะทำให้สำเร็จก็อยากให้ตั้งใจแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่หลุดโฟกัสไม่หลุดแพชชั่นยังคงรักตรงนี้ยังคงรักทุกคนรอบตัวแล้วยังคงมีรอยยิ้มอันนี้ My Life ของเบกกี้ในอนาคตใช่ไหมคะมันจะมีหลายอย่างแน่นอนแล้วก็ทุกๆด้านเลยค่ะทั้งแฟชั่นทั้งมิวสิกแล้วก็ทั้ง actress แล้วก็อยากทำทุกตรงให้เต็มที่ที่สุดMy Life ฟีนสโรชา My Life Baking Free Bega สั่งซื้อได้ที่ 9in.com 9in แอปพลิเคชันและร้านหนังสือ 9in